แล้วหนูถามว่าถ้าเกิดใส่ไปลูกค้ารู้ไหมคะไม่รู้แต่เราเช็คแล้วตลาดเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำแล้วก็รณรงค์ก็คือมันเหมือนใช้คุณธรรมนำจริยธรรมอะไรแบบเนี้ยค่ะนึกออกไหมคะเราตรวจแล้วเราก็พยายามสร้างกลุ่มให้เรารักกันขายของเนี่ยเราพยายามจะไม่ให้เรื่องอะไรนะซ้ำกันร้านนู้นขายข้าวร้านนี้ขายแกงหนูทำน้ำสลัดบางอย่างไม่